วัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Ideal Channel ของเราเหมือนเดิมนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้เรามีสาวสวยมาด้วยนะคะน้องติ้วปีกาญจนานั่นเองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องติ้ววันนี้มีอะไรมาถามอ้อยเอ่ยวันนี้สนใจมากเลยค่ะจาก EP ที่แล้วเรื่องของประกันภัยขนส่งสินค้า คือตัว I ใน Incoterm ต่างๆนะคะอย่างแรกเลยอยากรู้ว่าประกันภัยขนส่งสินค้าคืออะไรคะอ้อยโอเคเอาง่ายๆก่อนนะประกันภัยก็คือความคุ้มครองไม่ว่าจะคุ้มครองผู้ซื้อหรือคุ้มครองผู้ขายซึ่งเราต้องหาคนกลางคนหนึ่งว่าสมมติเกิดสินค้าเราระหว่างซื้อเดินทางระหว่างเดินทางเนี่ยเกิดเสียหายขึ้นมาเฮ้ยทำไงดีเราจ่ายเงินไปแล้ว10,000 เหรียญปรากฏของตกเรือเพราะฉะนั้นน่ะบริษัทอินชัวรันก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้หรือประกันภัยก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ละว่าถ้าของเราเสียหายไประหว่างที่มีการขนส่งจะมีคนช่วยรับผิดชอบให้เราด้วยเพียงแต่ว่าเราต้องจ่ายค่าตอบแทนเป็นเบี้ยประกันภัยให้เขาไปเท่านั้นเองถ้าอย่างนั้นแล้วใครต้องเป็นคนทำประกันภัยสินค้าคะระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเป็นคำถามที่ดีถ้าตุ้งติ้วได้ดูย้อนกลับไป EP ที่แล้วที่อยู่กับพี่นัทใช่นะพี่นัทนะก็จะอย่างเช่นตัว E ก่อน X work X work ก็คือว่าผู้ขายไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเฉยๆผลิตของเอามาตั้งโป๊ะหน้าโรงงานโอเคที่เหลือเป็นหน้าที่ของผู้ซื้อหมดนับตั้งแต่จัดเรือมารับจัดคนมารับรวมกระทั่งถึงประกันภัยด้วยเพราะประกันภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องคุ้มครองตั้งแต่สินค้าที่ผู้ขายตั้งโป๊ะที่หน้าประตูโรงงานนะคะซึ่งประกันภัยตรงนี้เนี่ยแหละที่จะ cover ตั้งแต่ประตูหน้าโรงงานหน้าประตูโรงงานตรงเนี้ยขนส่งทางรถไปทางท่าเรือหรือทางท่าอากาศยานอะไรก็แล้วแต่ขึ้นเรือขึ้นเครื่องบินจนกระทั่งถึงปลายทางที่เราเป็นผู้ซื้อนะคะจนกระทั่งถึงโดยปกติเขาจะให้จบที่ท่าเรือหรือท่าอากาศยานที่ปลายทางแต่เราสามารถจะขอเพิ่มเติมได้แล้วแต่เรากับทางบริษัทอินชัวรันส์ค่ะแล้วมันต่างจากประกันภัยประเภทอื่นยังไงอะคะคือประกันภัยประเภทอื่นอย่างเช่นเดี๋ยวพี่อ้อยยกตัวอย่างก็ถึงก็ว่ายกตัวอย่างอะไรเรียกแล้วกันเนาะเพราะว่าอายุก็คงไม่น้อยเท่าไหร่ละ ประกันภัยประเภทอื่นอย่างเช่นประกันภัยของรถหรือบ้านที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี้มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็น cover สำหรับสินค้าแต่สินค้ามันจะมีข้อแตกต่างนิดนึงก็เหมือนเราไปซื้อประกันภัยรถอะค่ะประกันภัยรถเก่าประกันภัยรถใหม่แน่นอนเบี้ยที่เกิดขึ้นมันย่อมต่างกันค่ะใช่สินค้าก็เหมือนกันสินค้าที่เป็นของสดอย่างพวกผลไม้หรือสินค้าที่เป็นเครื่องจักรหรือสินค้าที่เป็นสินค้าอันตรายอัตราของประกันภัยตรงนี้มันจะต่างกันของสดเขาเรียก perishable cargo อันนี้เนี่ยประกันภัยเบี้ยจะสูงนิดนึงเพราะว่าโอกาสที่จะเสียหายเนี่ยค่อนข้างสูงสมมุติว่าติ้วสั่งซื้อมะม่วงมาจากจีนแล้วปรากฏว่าผู้ขายเอามะม่วงใส่ตู้เย็นวันดีคืนดีตู้เย็นไม่มีไฟความเสียหายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใครรับผิดชอบตามเงื่อนไขที่เราซื้อขายกันอย่างเมื่อกี้ที่เราว่า X work ผู้ซื้อก็รับผิดชอบไปซึ่งรับผิดชอบโดยใครก็บริษัทประกันภัยที่ผู้ซื้อได้ซื้อไว้หรือสินค้าที่เป็นสินค้าอันตรายอย่างเช่นพวกถ้าเรามีการส่งออกพวกแอลกอฮอล์นี่พูดในฐานะของการส่งออกนะถ้าเราส่งออกแอลกอฮอล์ประเภทแบบไฟแรงเลย 95% อะไรอย่างเงี้ยอัตราเบี้ยก็จะสูงกว่าสินค้าที่เป็นเครื่องจักรเพราะเครื่องจักรหนึ่งเนี่ยเรารู้ละว่ามันไม่ได้เป็นของมีชีวิตไม่ได้ของติดไฟเพราะนั้นอัตราเบี้ยก็เลยถูกกว่าถ้าอย่างนั้นความเสี่ยงที่อาจเกิดจากการขนส่งสินค้าก็คือขึ้นอยู่กับผู้ซื้อหรือผู้ขายตามเงื่อนไขกำหนด Incoterm ต่างๆถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแล้วประเภทของการทำประกันภัยเพื่อการขนส่งสินค้ามีอะไรบ้างอะคะโดยหลักๆก็คือขนส่งทางเรือกับทางแอร์นะคะการซื้อประกันภัยเนี่ยเราสามารถแจ้งกับทางบริษัทประกันภัยได้เลยกรณีสมมุติเราซื้อมาจากต้นทางมาจาก Expert ที่อ้อยว่าซื้อมาจากจีนเนี่ยจีนเขาชอบขาย Expert มาเราก็ให้ประกันภัยของเราเดี๋ยวไปจับซึ่งการที่เราไปซื้ออินชัวรันตรงนั้นมันดีอย่างนึงที่ว่าเราซื้อโดยบริษัทที่อยู่ในประเทศของเราเราสามารถขอเงื่อนไขพิเศษได้นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยซื้ออินชัวรันซื้อประกันภัยเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่โรงงานที่จีนเลยนะจนกระทั่งตัวถึงที่โรงงานในเมืองไทยเลยนะแล้วขอให้บวกเข้าไปอีกสัก60 วันได้ไหมเผื่อของที่เราซื้อมาเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดรังนะเพราะเรารอช่างมาติดตั้งอยู่ไอ้อย่างเงี้ยเราเป็นข้อตกลงที่เราสามารถตกลงกับบริษัทประกันภัยในไทยได้ค่ะแล้วถ้าอย่างนั้นสมมติว่าโอเคอย่างติ้วเป็นผู้ซื้อแล้วติ้วตั้งใจว่าโอเคจะซื้อประกันแหละเอาให้ช่วยแนะนำหลักการในการซื้อประกันภัยเบื้องต้นได้ไหมคะโอเคถ้าพูดถึงเราดูความเชื่อถือของบริษัทประกันภัยก่อนเลยอันดับแรก
ลองดูในตลาดว่าบริษัทประกันภัยไหนที่มีชื่อเสียง ค่ะ ค่อนข้างยาวนาน แล้วเป็นบริษัทที่ถือว่าเป็น global ก็คือบริษัทข้ามชาติ พวกเนี้ยเขาจะมีประสบการณ์สูงในเกี่ยวกับเรื่องของการทำ marine insurance ค่ะ นะคะที่เหลือเราก็ไปตกลงกับเขาในเรื่องของเงื่อนไข แล้วในส่วนของเงื่อนไขนี่มีอะไรบ้างอะคะ เงื่อนไขก็เป็นไปตาม Incoterm เลย ว่าเราจะซื้อเป็นเทอมอะไรของ Incoterm นะคะสมมุติว่าเราซื้อFOB Free on Board อันนั้นแหละความรับผิดชอบของเราก็จะอยู่ตั้งแต่บนเรือ จนกระทั่งถึงที่โรงงานตามเงื่อนไขที่เราซื้อเพิ่ม ซึ่งโดยปกติมันจะจบที่ท่าเรือทุกๆ อย่าง จะจบที่ท่าเรือกับท่าอากาศยานของปลายทาง แต่สามารถขยายความคุ้มครองได้ แล้วถ้าอย่างนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการระบุความคุ้มครองของการขนส่งสินค้า ถูกต้องใช่ค่ะ โอ ใช่ เคค่ะ คืออยากจะแนะนำอย่างนี้ค่ะ เวลาที่เรามีการซื้อขายกับผู้ขายหรืออะไรก็ตามเนี่ยขอให้คิดเสมอว่าให้คิดในทางที่ว่าสินค้าเสียหายอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าสินค้าเสียหายเราจะเคลมกับใครได้ ให้คิดตรงนี้ก่อนปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเอ้ยเราจะควรจะต่อรองกับผู้ขายยังไง ค่ะ คุณสามารถจะต่อรองผู้ขายได้ว่าเฮ้ยอยู่ต้องแพ็คลงกล่องให้ดีนะ มี seaworthy packing นะ ไม่อย่างนั้นของมันมาถึงที่บ้านเราแล้วเสียหาย มันเสียเวลาในการเคลมอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นเราเริ่มต้นจากจุดนี้ก่อน แล้วสอบถามเพิ่มเติมค่ะ อือฮึ ในกรณีนี้ข้อมูลและรายละเอียดในการทำประกันภัยอะค่ะ อืม เอกสารต่างๆ ที่ต้องใช้ มีอะไรบ้างใช่ไหม มีอะไรบ้างคะ โอ้เบสิกเลยค่ะ invoice ค่ะ packing list อืม นะคะ แล้วก็ bill of lading หรือว่า airway bill ถ้ามาทาง air ค่ะ invoice คืออะไรติวรู้ไหม invoice คืออะไร เป็นเหมือนใบสั่งสินค้าไหมคะ ใบที่แจ้งราคาสินค้า เพื่อให้ผู้ซื้อเอาไปออกของที่ศุลกากรในประเทศเขาได้ packing list ก็คือใบที่แสดงจำนวนของสินค้าว่ามายังไงบรรจุมากี่ลัง มาเป็นในสภาพแบบไหน หรืออาจจะไม่ใส่ลังก็ได้ ส่วน bill of lading หรือเขาเรียกกันสั้นว่า BL เนี่ยก็คือเขาเรียกใบรับส่งของเรือที่ออกเป็นหลักฐานว่าอ้อยเอาของใส่เรือให้แล้วนะ เรือออก BL มาให้อ้อยก็ส่ง BL ตัวเนี้ยไปให้ติ้วดูว่าเอ้ยนี่แหละคือเอกสารที่ไอส่งของให้ยูแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งโดยหลักๆอ่ะอินชอรันก็จะขอ 3 ตัวนี้ เอาเป็นหลัก แต่ถ้าแม้นว่าสมมติติ้วเปิด LC ติ้วไม่เชื่อใจคนขายเลย ค่ะ ติ้วใช้ธนาคารเป็นคนดีลด้วย เราจะเปิด LC หรือเรียกกันว่า letter of credit อืม คงจะได้เคยผ่านหูมาบ้าง เคยได้ ใช่ไหม ยินแต่ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรอะค่ะ letter of credit หมายความว่า เราไม่รู้จักผู้ซื้อเราไม่รู้จักสมมุติเราเป็นผู้ซื้อเราก็ไม่รู้จักผู้ขายวันนี้มันไว้ใจได้หรือเปล่า สมมุติเราใช้วิธีการโอนเงินให้เขา 50% แล้วเขาจะส่งของมา เกิดเขาส่งของมาไม่ถูกต้องตรงที่เราซื้อจะทำยังไง เราก็ต้องให้คนกลาง คนกลางที่เขานิยมก็คือธนาคาร โดยการที่ว่าเราไปบอกธนาคารว่าเอ้ยฉันจะซื้อสินค้าจากอีเจ้าเนี้ยแต่ฉันยังไม่ไว้ใจเขาหรอกนะเพราะไม่รู้จัก ฉันขอให้ธนาคารช่วยออก LC ให้หน่อยธนาคารเนี่ยเขาก็จะทำการเขาเรียกว่าออก issue draft มาให้เราตรวจก่อนว่า ชื่อผู้ขายตามนี้ชื่อผู้ซื้อตามนี้สินค้าคือนี้ยอดเงินนี้ถูกต้องไหมซึ่งเมื่อทุกอย่างวันทุกอย่าง complete เสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องเอาตัว LC ตัวเนี้ยมาแนบกับ invoice packing แล้วก็ BL ด้วย เพื่อที่ให้ทางบริษัท insurance เขามีข้อมูล ว่าเราซื้อสินค้าที่เป็นของถูกต้องจริงๆนะมีธนาคารรับรองว่าเราซื้อจริง ด้วยมูลค่านี้ ค่ะ เกิดสินค้าเสียหายระหว่างทางหรือตรงไหนก็ตามเนี่ยบริษัทอินชัวรันก็จะได้พิจารณาในการชดใช้ค่าเสียหายให้ตามมูลค่าที่เกิดขึ้นของความเสียหาย ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวว่า EP หน้าต้องขอสอบถามมาอ้อยเรื่องของ ได้ค่ะ BL กับ LC เพิ่มเติม LC ได้ค่ะยินดีค่ะ ก็มีข้อแนะนำหลายอย่างเลยสำหรับคนที่เพิ่งแบบเริ่มทำการซื้อขายกันใหม่ๆ แต่ก็อย่าวางใจว่า LC เนี่ยจะเป็นสูตรสำเร็จในการที่เราจะทำให้เราไว้วางใจคนขายนะคะ เพราะประสบการณ์ที่เคยได้ยินมาเนี่ยที่อเมริกาเองเนี่ยซึ่งเราคิดว่าเขาเป็นฝรั่ง น่าจะเชื่อถือได้เนาะ ผู้ซื้อในเมืองไทยเจ้าหนึ่งเปิดออเดอร์สั่งซื้อไปที่อเมริการัฐแถวๆใกล้ๆกับแคนาดาที่อยู่ติดกันชิปเมนต์แรก LC ไม่มีปัญหาเลยชิปเมนต์ที่ 2 เริ่มมีข้อตุกติกของส่งมาถึงที่นี่ปรากฏว่าไม่ถึงของที่เปิดมาไม่ใช่สิ่งที่ต้องการจบข่าว เพราะฉะนั้นทำยังไงที่เราจะต้องหาวิธีที่จะป้องกันเหตุพวกนี้ ค่ะ นะคะอันนั้นคือว่ากัน EP ถัดไป ดีเลย ขอ ค่ะ เกริ่นไว้ก่อนเขาเรียกว่าเราจะมีตัวแทนเขาเรียกว่า merchandiser merchandiser ก็คือคนที่เราส่งไปที่นู่นนั่นแหละ ถ้าเรามีตังค์เยอะๆนะเราก็จะส่งเข้าไปที่อเมริกา ไปตรวจดูซิว่าของเข้าตู้อะจริงหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ งั้นก็เรื่องอินชรันเราก็ว่างแค่นี้ก่อนพอเป็นน้ำจิ้มนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดต้องติ้วหรือว่าท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆที่มีคำถามเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ สามารถทิ้งข้อความคำถามไว้ได้ ใต้ EP ของเราตรงนี้ละค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องติ้วที่มาร่วมรายการหวังว่าคงจะเจอกันอีกนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ